ก็เป็นพวงนี่พี่น้องพอดน้ำมันก็ให้มันมันก็เลยเล็กน้ำพีน้ำนองแต่ว่าไอ้เนี่ยมันถึงมักเอาละครับช่างเพลินเกิดน้อยต้องไปเชียร์เทพศักดิ์สิทธิ์ละครับใช่ช่างมอสหนองดินแดงต้องมาเชียร์เจ้าปู่พิพิธตินาคาเอาละครับท่านผู้ชมส่วนช่างเขาเถอะต้องมาเชียร์นักพากย์ครับเอาละครับท่านผู้ชมอะไรจะเกิดมันต้องเกิดเมื่อครบ9 เดือนถ้าไม่เกิดจำเป็นต้องส่งโรงพยาบาลเพื่อจะพาออกว่าเพราะหมายถึงผู้หญิงท้องไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งเรือเพราะบาลจะของเคยท้องโอ้ยเอาละครับนิ่งแล้วดนตรีเงียบเดือนจะออกแล้วโอ้สุสั่งขัดเจ้าเอาละสั่งปุ๊บได้ปั๊บครับท่านชานครับหายใจลึกๆจะบอกแง่งหลายตำรวจอยู่ข้างหลังตำรวจหาลังมดแดงเอาไว้หายาดมเอาไว้ไม่เป็นยาดมโป้ยเสียนยาดมผีเป๊กเตรียมเอาไว้ครับเดี๋ยวจะเป็นลมเที่ยวนี้แพ้แล้วแพ้เลยนะครับไม่มีการกลับสายน้ำด้วยคือเที่ยวเดียวจบฮะใครชนะไปยืนยิ้มแป้นชิงชนะเลิศครับแต่ถ้าใครสละเอต้องไปรอคิวอันดับที่3ครับโอ้ยชัดเจนลงมาแพ้โรจะมาสละแอเขาไปปฏิแพ้ทั้งกันนั่นละเอาละครับท่านผู้ชมผมจะออกสัก3 ครั้งเนื่องจากพี่น้องประชาชนถูกรางวัลน้อยทางกองฉลากจึงขอออกใหม่อีกครั้งโอ้มันสิว่าไม่ได้เดี๋ยวสงสัยเก้าแล้วก็9เอาอะไรเขามันบาดใจผู้ใหญ่อุดรฉะนั้นกองฉลากจึงขอออกใหม่อีกครั้งออกไม่ซะพี่ออกไม่ซะตาสวดหมอกก็ตาสวดใครได้เงินหมอกนะมันกระสิดอนหมอกเลยอุบาทเลยย่อปันไหนกับว่าจักออกเอาอีกแค่เทือไอ้อีกแค่เทือประธานสิออกที่นี่เนาะเอาเดี๋ยวจะเข้าก็สิว่าให้เอาคนหนึ่งเอา10 บาทดิจ้างเปิดดนตรีเศร้าได้เป็นอย่างนี้ตอนนี้ท่านประธานโดยใช้ลูกบอลพลาสติกทรงกลมครึ่งแสนหย่อนไปที่หลักหน่วยหลักร้อยหลัก10และหลักพันจากนั้นท่านประธานก็จะเดินทางไปใช้เหล็กที่มงพี่น้องชาวเรือทีคนมาจากสุโขทัยมาดูเรือรอบรองชนะเลิศถึงจะดูรอบควยสายใส่กันมาแบบเพราะว่าเถิดคือเที่ยวนี้เราเป็นการวัดใจใส่กันมาชนิดที่ว่าตัวปีตีจางไม่ชาแสงแสงมาเทพศักดิ์สิทธิ์ลงน้ำสีได้แต่แข็งพันสับผสมวัดใจใส่กันมาเต็มทีตัวปีจีกันมาไม่มีใครยอมใครจากตัวพื้นที่นะคะรองน้ำสีนั้นว่าแล้วก็เปิดผายหมายมือจนหัวเสาตัวปีวัดใจใส่เต็มทีตัวปีจีกันมาจะไม่ใครยอมใครเอาไว้ดูเรื่องสับเป็นคุณกันได้ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างบี้ใครจะไปใครจะอยู่เทพศักดิ์สิทธิ์กับปูนาคาเทพศักดิ์สิทธิ์ตัวพี่ปีจากแหลมแสนมาคนขาดแถมระเบิดจะเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ตัวพี่กีกันมาแล้วจ้าเอาเลยครับท่านผู้ชมจับตาดูไม่ต้องพูดไม่ต้องเสียว่าจะไม่ได้ใครจะดีใครดูมีเท่าไหร่สมัครดูยาวสรุปยาวแตกกันดูกันใส่กันมาแต่เรากันท่านผู้ชมตัวนี้เห็นตัวนี้มันโอ้โหพัฒนาโอ้โหเฮียคู่นี้ใครจะตายอยู่กับตัวนี้คู่อยู่ไหนนี่มาเสียมาตีอยู่คนนั้นเดี๋ยวสักทีนึงเดี๋ยวสักทีนึงผู้พิพัฒนาโอ้โหเบียดกิ๊กเข้ามากับกิ๊กอะไรกันสักวันเดี๋ยวดูพิพัฒนามาเพื่อนเดี๋ยวสักทีเบียดกิ๊กคู่ยิงใส่อ่างแล้วจะมันตีจะคู่ใส่เลยครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วดูไกลๆหัวไหวตอนนี้แม่ถึงครึ่งทางหัวเรือทั้ง2 ลำยังเสมอกันอยู่หัวใจเจ้าปุ๋ยทุกสลักทางแม่เทพศักดิ์สิทธิ์ว่าไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์จริงเลยจะคู่ขี้สูสีกันอยู่ที่ว่าชอบกันแล้วนึกใส่กันมาจ้าผู้เป็นราพิสุทธิ์คนรักของพาพิสุทธิ์เรือหนทางเรือประมาณ200 เมตรเด็ดสารตีก็ใครจะไปที่นี่อยู่มองด้วยสายตาในคันนี้เรือมาในนี้ก็คือลงน้ำสีน้ำเงินนั่นคือเจ้าปุ๋ยพื้นที่นาคาเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มเปิดภายหงายมือเริ่มบีบขึ้นมาแล้วแต่ว่าพื้นที่นาคาเริ่มฉีกตัวนี้ออกมาจะเป็นตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ไล่ก่อนหอบแถมด้วยราวีที่ยอมเลิกละไปไหนไปด้วยพื้นที่นาคาเทพศักดิ์สิทธิ์พื้นที่นาคาพื้นที่นาคาก้าวพื้นที่นาคาได้ดูวิดีโอนะครับโอ้เฮียบ้านไฟชนะกันผู้ใดชนะไปเฮียบ้านตะหอง
ต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวแรกรอบรองชนะเลิศรอบห้วยสายเรือดีล่องน้ำแดงเขาในนามของเทพศักดิ์สิทธิ์พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาเขามีนามว่าเจ้าปู่พฤต นาคาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับกรรมการเส้นชัยตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเจ้าปู่พฤต นาคาสังในราคา เอาละครับท่านผู้ชมก็แสดงว่าเราได้รู้แล้วครับว่าลำไหนขึ้นไปรอชิงอันดับ1ลำไหนลงมารอชิงอันดับ3 4เดี๋ยวอันหมอด้วนหลานไข่ก็ได้ไพ่น้ำมูตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานบ้านสวนเบิร์ดในเรื่องอะไรนี่ด้วย และเที่ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับเป็นหน้าที่ของพรปู่ศรีอ่อนร่องน้ำสีแดงเจอกับเรือหงส์ฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้เป็นเรือช่างเดียวกันจากจังหวัดสกลนครใช่นั่นคือช่างยินทรีย์ใช่นายช่างทีราสูงจากอำเภออากาศอำนวยครับเป็นมือเป็นกำลังใจเพิ่มศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับสุดยอดครับเทพศักดิ์สิทธิ์ครับท่านจะต้องไปชิงที่3นะครับ